สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งตัวละครที่ผมจะนำมาวาดในวันนี้นะครับก็มาจากเรื่อง Primal นั่นเองครับเป็นตัวเอกนะและชื่อของเจ้าตัวละครตัวนี้ผมไม่รู้นะเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับที่รู้จักชื่อของเจ้าตัวละครตัวนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้ผมชอบมากๆเลยซึ่งณปัจจุบันนี้มันมีถึง3ซีซั่นแล้วนะครับว้า ก็ ว กำลังติดตามอยู่นะเพื่อนๆน้องๆชอบกันหรือเปล่าครับโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดเจ้าคนป่าจากเรื่อง Primal กันเลยครับไปกันเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับคนป่ายุคหินจากเรื่องพายเมานั่นเองครับเพื่อนๆน้องๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะ